น้องลาเต้กับน้องเดวน้องลาเต้กับน้องเดวตะกูโอเคจ้าขนมอุ้ยขนมโอ้ตีกันเหรอไม่ต้องไปอยู่กองคนนั้นด้วยนะกับลาเต้ไปกันอยู่แก้โอ้เข้าบ้านแล้วนะจ๊ะสาวๆก็จะเล่นบ้างนะโอเคนะเล่นได้ไงเดี๋ยวท้องขึ้นมายุ่งเลยนะโอเคใช่ปะ
แล้วตักกุง